สวัสดีครับต้อนรับสู่ธุรกิจปลาจันทะเลนะครับต้อนรับสู่ PJ Seafood นะครับวันนี้เพชรพาทุกท่านมาดูวิธีการนะครับการลักปลาในจันทะเลนะครับแล้วก็การจับปลานะครับเพื่อจะเข้าห้องเย็นนะครับเพื่อจะส่งออกต่างประเทศนะครับตัวไม้ตัวนู้นนะตัวไม้ตัวใหญ่อ่ะตอนนี้ก็มีทั้งปลานิลนะครับแล้วก็ปลาในจันทะเลนะครับก็เป็นบรรยากาศในการก่อนขึ้นนะครับปลาในจันทะเลนะครับน้ำคลองพี่ว่าดูนี่ลุกนะดูข้อดูลุกนะมันยกปากไว้มันยกปากไว้ออกไหมเอาเชือกมาผูกให้ต่ำไว้เชือกสูงหลังนะบนเสาต้นโน้น ท่านใดสนใจเรื่องธุรกิจปลาในจันทะเลนะครับทาง PJ Seafood ก็มีบริการแบบ One Stop Service นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องสายพันธุ์ปลานะครับหรือจะเป็นเรื่องการจับปลานะครับแล้วก็การรับซื้อปลาทั้งหมดนะครับสายพันธุ์ที่ทาง PJ Seafood นะครับได้ลงให้กับเกษตรกรก็ทางเราก็จะรับซื้อกลับทั้งหมดเลยนะครับฝากไว้ด้วยกันนะครับกับหมายเลขโทรศัพท์นะครับ083-667-3525นะครับช่วยกันแชร์กันนิดนะครับเผื่อเป็นประโยชน์ให้กับชาวเกษตรกรรุ่นใหม่ๆที่ต้องการเลี้ยงพันธุ์ปลาในจันทะเลนะครับติดตามได้ทาง YouTube นะครับแล้วก็ตามทางเพจนะครับ PJ Seafood นะครับID Line นะครับ PAD 037565นะครับวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ